สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักนะคะของช่อง Master Craft ฝีมือแม่ทุกท่านเลยนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะก็จะมานำเสนอนะคะวิธีการถักนะคะเคสยาดมหงส์ไทย EP ที่11นะคะลักษณะงานด้านในเป็นแบบนี้นะคะใน EP นี้นะคะจะเป็นรูปแก้วมังกรนะคะแก้วมังกรปอกเปลือกค่ะเห็นเนื้อขาวนะคะแต่ไม่ได้ผ่าเข้าไปข้างในนะคะก็เลยไม่ได้เห็นจุดดำๆที่อยู่ในตัวของเนื้อแก้วมังกรนะคะลักษณะงานก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะใน EP นี้นะคะก็จะทำไว้2แบบนะคะก็คือมี2ลูกตากับลูกตาที่หลับตาข้างหนึ่งนะคะแบบนี้ค่ะวัสดุอุปกรณ์นะคะที่ใช้นะคะก็จะเป็นนะคะเชือกล่มค่ะเชือกล่มขนาด1มิลนะคะเท่านี้นะคะขนาด1มิลใช้สีขาวค่ะสีเขียวอ่อนนะคะสีดำค่ะแล้วก็สีชมพูนะคะ3สีนี้นะคะในการทำแก้วมังกรของเรานะคะแล้วก็ใยโพลีเอสเตอร์ค่ะใยโพลีเอสเตอร์เราใช้เล็กน้อยนะคะเอามาเพื่อที่จะยัดในส่วนของหัวของแก้วมังกรนะคะแล้วก็ส่วนก้นของแก้วมังกรตรงนี้นะคะค่ะแล้วก็มีลูกตานะคะลูกตาที่เราใช้นะคะขนาด4คูณ6 mm นะคะลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะจะมีจุดในลูกตาสีขาวหรือไม่มีก็ได้นะคะตรงนี้นะคะเราจะใช้1-2ชิ้นนะคะจะทำ2ดวงตาหรือ1ดวงตาก็ได้นะคะแล้วก็พวงกุญแจนะคะตามแบบที่เพื่อนๆเลือกสรรมาเลยค่ะในคลิปนี้จะเป็นมีตะขอกั้งปูอยู่ตรงนี้นะคะเอาไว้เกี่ยวที่ไหมเอาไว้เกี่ยวที่ชิ้นงานได้เลยนะคะตัดค่ะเอาไว้เกี่ยวที่ชิ้นงานได้เลยนะคะแล้วก็มีกาวยูฮูค่ะเอาไว้ติดดวงตานะคะค่ะกรรไกรด้วยนะคะสำหรับอุปกรณ์ก็มีเท่านี้นะคะก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะคะอยากจะขอฝากช่องไว้กับเพื่อนๆสักนิดนึงค่ะสำหรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเวียนเข้ามานะคะขอ1กำลังใจค่ะในการกด Subscribe นะคะติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะเพื่อว่าทุกท่านจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่เราได้อัพขึ้นมาบน YouTube นะคะค่ะแล้วถ้าหากทุกท่านพร้อมกันแล้วนะคะเราไปชมคลิปกันได้เลยค่ะเราหยิบไหมขึ้นมาค่ะเราจะใช้ไหมสีขาวนะคะเป็นเชือกร่มสีขาวนะคะขนาด1มิลนะคะเราจะเริ่มต้นโดยการคล้องไหมเป็นวงกลมก่อนค่ะจากนั้นนะคะเราทำโซ่3นะคะเราได้โซ่มา1แล้วนะคะหลักนี้นะคะ2 3ค่ะเราถัก F ลงไปในห่วงนะคะจำนวนทั้งหมด12 F ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8
10 11 12เราดึงปลายไหมให้แน่นนะคะเสร็จแล้วเราจะมาซีที่หลักแรกค่ะที่เราทำโซ่3ไว้นะคะซีที่โซ่บนสุดเลยนะคะแบบนี้ค่ะแล้วก็เราเอาปลายไหมมาไว้หน้าเข็มนะคะเราจะล็อกไหมนะคะทำโซ่3เพื่อที่จะขึ้นแถวที่2นะคะ1 2 3ค่ะจากนั้นนะคะปลายไหมตรงนี้เราเก็บไปพร้อมกันเลยนะคะแถวที่2นะคะเราจะทำ V ทั้งหมด12หลักนะคะ12ชุด1 2 3ได้วีลักษณะแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะทำวนจนมาชนรอบเลยนะคะค่ะเราถักมาจนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะในแถวที่2นี้นะคะเราจะได้หลักทั้งหมด24หลักนะคะให้เรานะคะมาจบแถวด้วย C นะคะที่โซ่ที่เราขึ้นงานไว้นะคะที่โซ่บนสุดนะคะค่ะจากนั้นนะคะแถวที่3นะคะเราขึ้นโซ่3แล้วเราทำ F นะคะแล้วก็ V ค่ะได้ F แล้วนะคะต่อไปก็ทำ V ค่ะค่ะได้มา1ชุดแล้วนะคะเราจะถัก F V อย่างนี้นะคะสลับกันไปนะคะจะได้ทั้งหมด12ชุดค่ะ F แล้วกันนะคะต่อไปก็ V ค่ะ1ชุดจะมี F นะคะแล้วก็ V F แล้วก็ V ค่ะเดี๋ยวเราจะถักซ้ำนะคะจนครบรอบนะคะจำนวนทั้งหมด12ชุดค่ะค่ะเราถักมาชนแล้วนะคะจะได้หลักทั้งหมด36หลักนะคะแล้วเราก็มา C เพื่อเชื่อมแถวนะคะต่อไปนะคะแถวที่4ค่ะขึ้นโซ่3ในแถวที่4นี้นะคะเราจะทำ F นะคะโดยเราจะใช้หลักนะคะที่เป็นเส้นด้านหลังตรงนี้นะคะแค่เส้นเดียวนะคะส่วนเส้นด้านหน้าตรงนี้นะคะเราจะเหลือเอาไว้นะคะเราจะใช้หลักที่เป็นเส้นด้านหลังนะคะถัก F นะคะไปจนครบแถวเลยนะคะในแถวนี้นะคะเราจะได้ F ทั้งหมด36 F นะคะเราจะถัก36 F นะคะจนครบแถวเลยค่ะ2 3 4 5ค่ะงานที่ได้เป็นแบบนี้นะคะเราจะเหลือหลักที่เป็นเส้นด้านหน้าตรงนี้นะคะเอาไว้ทุกหลักเลยค่ะเดี๋ยวเราจะถักซ้ำนะคะไปจนครบ36 F นะคะค่ะเราถักมาครบรอบแล้วนะคะได้36 F นะคะให้เราเชื่อมแถวด้วย C ค่ะจากนั้นนะคะแถวที่5จนถึงแถวที่9เลยนะคะเราถักเหมือนกันเลยนะคะให้เราขึ้นแถวด้วยโซ่3ค่ะจากนั้นนะคะเราจะทำ F นะคะรอบแถวเลยนะคะได้ทั้งหมด36 F ค่ะในแถวที่5ถึง9นะคะเรากลับมาใช้หลักที่เป็นเส้นคู่นะคะทั้ง2เส้นเหมือนเดิมเลยนะคะ3F 4 5ค่ะงานในแถวที่
5กับแถวที่4นะคะก็จะเห็นต่างกันชัดเจนนะคะแถวที่4จะเหลือหลักไว้1เส้นนะคะแถวที่5เราก็ทำ x ปกติเลยนะคะก็คือการใช้ทั้ง2เส้นนะคะเป็นหลักค่ะเดี๋ยวเราจะทำแถวที่5ถึง9นะคะไปจนจบแถวเลยนะคะค่ะแถวที่9นะคะเราถักมาครบแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเชื่อมต่อด้วย C ค่ะแล้วก็โซ่1ล็อกงานไว้นะคะแล้วก็ตัดไหมเลยนะคะยาวสักนิดนึงนะคะเราทิ้งไหมยาวสักนิดนึงเผื่อสำหรับเย็บติดกับตัวฝาชิ้นในนะคะค่ะแล้วเราก็ดึงไหมออกเลยนะคะเราก็ได้เป็นตัวชิ้นด้านในนะคะก็คือชิ้นนี้นะคะได้งานลักษณะแบบนี้นะคะเดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะมาถักชิ้นในนะคะที่เป็นส่วนของฝานะคะอีก1ชิ้นค่ะเราคล้องไหมเป็นวงกลมนะคะค่ะจากนั้นนะคะเราทำโซ่3นะคะเราได้มาแล้ว1โซ่นะคะ2 3แล้วก็ถัก F นะคะลงไปในห่วงนะคะจำนวนทั้งหมด12 F ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ค่ะแล้วเราดึงปลายไหมเลยนะคะให้แน่นค่ะจากนั้นนะคะเราจะมาเชื่อมแถวนะคะด้วยการทำ C นะคะที่โซ่3นะคะโซ่อันแรกนะคะที่เราได้ขึ้นงานไว้ต่อไปนะคะในแถวที่2นะคะเราเอาปลายไหมนะคะมาอ้อมหน้าเข็มก่อนนะคะเพื่อที่เราจะเก็บปลายไหมนะคะแล้วเราก็ถักโซ่3ค่ะขึ้นงานแถวที่2 1 2 3ค่ะจากนั้นนะคะเราจะทำ V นะคะไปทุกหลักเลยนะคะจะได้ทั้งหมด12 V ค่ะเก็บปลายไหมไปพร้อมกันเลยนะคะ1 2 3ค่ะได้มา3 V แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะถัก V ทุกหลักเลยนะคะจะได้ทั้งหมด12ชุดนะคะหรือ12 V นะคะค่ะเราถักมาชนแถวแล้วนะคะในแถวที่2นะคะเราจะได้หลักทั้งหมด24หลักนะคะจากนั้นนะคะเรามาจบ C ที่โซ่3หลักบนสุดนะคะค่ะต่อไปนะคะในแถวที่3นะคะเราจะถัก F นะคะแล้วก็ V นะคะไปจนครบแถวนะคะจะได้ทั้งหมด12ชุดนะคะให้เราขึ้นโซ่3นะคะแล้วก็เริ่มหลักแรกนะคะก็คือการทำ F นะคะแล้วก็ V
แล้วก็ F แล้วก็ V นะคะค่ะ1ชุดจะมี F แล้วก็ V นะคะให้เราทำ FV นะคะไปจนครบหลักนะคะแล้วเราจะได้ทั้งหมด12ชุดนะคะเดี๋ยวเรามาจบงานพร้อมกันค่ะเราถักมาครบรอบแล้วนะคะในแถวที่3นะคะเราจะได้ F ทั้งหมด36หลักค่ะและให้เรามาจบงานด้วย C นะคะที่โซ่บนสุดนะคะต่อไปนะคะแถวที่4นะคะเราขึ้นโซ่3เราจะทำ F นะคะโดยใช้หลักที่เป็นเส้นเดียวเส้นด้านนอกตรงนี้นะคะเพราะว่าเส้นด้านในนะคะเราจะเก็บเอาไว้นะคะขึ้นงานในส่วนที่เป็นหัวของกล้วยนะคะค่ะเราใช้เส้นด้านนอกถักแถวที่4ค่ะทำ F ทั้งหมดนะคะรอบแถวเลยนะคะจำนวนทั้งหมด36 F ค่ะเดี๋ยวเราจะถักจนครบรอบของแถวเลยนะคะเราถักมาจนครบหลักแล้วนะคะให้เราจบแถวด้วย C ค่ะต่อไปนะคะแถวที่5ค่ะขึ้นโซ่3เราจะถัก F นะคะโดยใช้หลักปกตินะคะ2เส้นคู่แบบนี้นะคะค่ะแล้วก็ทำ F ลงไปค่ะทุกหลักเลยค่ะจะได้ทั้งหมด36 F นะคะเราได้2แล้วค่ะค่ะเดี๋ยวเราจะถักต่อนะคะวนมานะคะจนชนหลักนะคะแถวที่5นะคะเราถักมาชนหลักสุดท้ายแล้วนะคะให้เราจบแถวด้วย C ค่ะต่อไปนะคะในแถวที่6นะคะเราจะถัก C นะคะรอบขอบเลยนะคะให้มาจิ้มแบบนี้ค่ะทุกหลักเลยนะคะเพื่อที่จะทำให้ขอบของฝาชิ้นในของเราค่ะมีความแน่นขึ้นไม่ย้วยนะคะแล้วก็เกิดความหนาของปากฝาชิ้นในด้วยค่ะค่ะเดี๋ยวเราจะถักนะคะ C ไปจนรอบนะคะแล้วก็มาชนที่จุดเริ่มต้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาเก็บปลายเชือกด้วยกันค่ะเราถักมาถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะทำ C ค่ะเราจะเห็นหลักที่เป็นโซ่3นะคะคือหลักนี้นะคะให้เราตัดปลายไหมเลยนะคะให้ยาวนิดนึงเพื่อที่เราจะเอาไว้ใช้เย็บติดกับตัวของเคสด้านในนะคะค่ะให้เรามาที่สีแรกที่เราเริ่มต้นไว้นะคะคือหลักนี้นะคะหลักนี้จะเป็นโซ่3นะคะที่เราขึ้นงานให้เราเอาเข็มจิ้มมาที่หลักที่เป็น C ที่เราเริ่มต้นไว้ทั้ง2เส้นแบบนี้เลยนะคะเกี่ยวไหมผ่านหลักไปเลยค่ะค่ะแล้วก็มาที่ C หลักสุดท้ายนะคะหลักนี้นะคะจิ้มเข็มขึ้นมาที่เส้นเดียวนะคะเส้นด้านนอกนะคะแล้วก็เกี่ยวปลายไหมค่ะผ่านหลักมาค่ะตรงนี้เราก็จะได้รอยเชื่อมนะคะที่เป็นCนะคะหรือเป็นโซ่นะคะตรงนี้ให้เราดึงนะคะเล็กน้อยปรับให้ระยะห่างของตัวโซ่นะคะมันเท่ากันค่ะได้ลักษณะเป็นแบบนี้แล้วนะคะจากนั้นนะคะเรามาเก็บงานนะคะที่ด้านในเล็กน้อยนะคะเกี่ยวลงมาแบบนี้ค่ะ
ค่ะยึดไว้แค่นี้พอนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาประกบนะคะตัวของกล้วยสองส่วนนี้เข้าด้วยกันค่ะเราเอาตะเข็บนะคะมาเป็นแนวนะคะนี่คือส่วนของตะเข็บตัวและนี่ตะเข็บของฝานะคะเราจะเชื่อมนะคะถ้าเราปล่อยปลายไหมยาวนะคะเราใช้เข็มนะคะร้อยได้เลยค่ะแต่ถ้าปลายไหมสั้นแบบนี้นะคะเราใช้โครเชต์นะคะค่อยๆเกี่ยวทีละหลักไปนะคะแล้วเอาเข็มจิ้มไปที่ส่วนของฝานะคะแทงขึ้นนะคะหลักแรกของแนวโซ่นะคะแล้วก็เกี่ยวไหมลงไปค่ะแบบนี้ค่ะแล้วก็มาที่หลักแรกของตัวนะคะเกี่ยวแบบนี้ค่ะแล้วก็ซ้ำไปที่หลักเดิมอีกนะคะของฝาแล้วก็มาที่หลักแรกของตัวนะคะซ้ำมาอีกค่ะเกี่ยวขึ้นมาค่ะแบบนี้นะคะแล้วก็ไปที่หลักถัดไปนะคะของฝาเกี่ยวไหมลงไปค่ะค่ะแล้วก็มาหลักถัดไปของตัวนะคะเกี่ยวไหมเส้นเดิมนะคะขึ้นมาค่ะแล้วก็ตัวฝานะคะลงไปที่หลักที่สองนะคะซ้ำครั้งที่สองแล้วก็มาที่ตัวค่ะก็ซ้ำครั้งที่สองเหมือนกันค่ะเกี่ยวไหมเส้นเดิมขึ้นมานะคะต่อไปนะคะที่หลักที่ฝานะคะก็เป็นหลักถัดไปนะคะเป็นหลักที่สามค่ะแล้วมาที่ตัวนะคะก็มาจิ้มที่หลักถัดไปนะคะซึ่งเป็นหลักที่สามของข้างซ้ายนะคะแล้วก็มาที่ฝาค่ะหลักเดิมนะคะหลักที่สามเกี่ยวไหมซ้ำลงไปอีกค่ะรอบหนึ่งค่ะแล้วมาที่ตัวค่ะก็เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะซ้ำไปอีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็มาที่ฝาค่ะหลักถัดไปหลักที่สามนะคะเกี่ยวไหมลงไปค่ะเป็นแบบนี้นะคะเก็บเอาไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะซ่อนปลายไหมค่ะทีนี้นะคะอีกด้านหนึ่งนะคะเราก็ทำเหมือนกันเลยค่ะเราไหมเส้นนี้นะคะเรามาจิ้มที่ตัวก่อนนะคะเราต้องดูนะคะว่าไหมแต่ละเส้นนะคะที่เราจะเกี่ยวลงไปค่ะเป็นไหมของปลายไหมของตัวหรือปลายไหมของหมวกของฝานะคะถ้าเป็นปลายไหมของฝาเราก็มาจิ้มข้างล่างก่อนนะคะถ้าเป็นปลายไหมของตัวเราก็ขึ้นไปจิ้มข้างบนนะคะทีนี้ก็มาบนฝาแล้วนะคะหลักที่เป็นฝาก็จิ้มขึ้นไปค่ะเกี่ยวไหมขึ้นไปค่ะแล้วก็มาที่ตัวนะคะก็หลักเดิมค่ะเกี่ยวไหมลงมาแล้วก็ไปที่ฝาก็หลักเดิมนะคะหลักแรกนะคะที่เราทำค่ะเกี่ยวไหมแบบนี้ค่ะแล้วก็มาหลักที่สองไปที่ตัวฝานะคะเกี่ยวไหมลงไป
แล้วก็ที่ฝาเกี่ยวไหมขึ้นมาเราจะทำแบบนี้นะคะจนครบ3หลักนะคะแล้วก็เก็บปลายไหมทั้ง2เส้นให้เรียบร้อยเลยค่ะเราก็เย็บติดฝากับตัวเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนปลายไหมนะคะที่เหลือเราก็มาซ่อนไว้ข้างในนะคะเย็บซ่อนไว้ข้างในนะคะแล้วก็เอาไฟลนปลายไหมกันลุยด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นเชือกล่มนะคะมันลุยได้ค่ะตัวชิ้นในก็เสร็จแล้วนะคะลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะเมื่อเราได้ตัวชิ้นในแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะมาถักในส่วนของฝาที่เป็นส่วนหัวของแก้วมังกรนะคะตรงนี้นะคะเราจะมาต่อไหมนะคะตรงแนวตะเข็บนะคะที่เป็นส่วนของฝานะคะที่เราขึ้นโซ่3เอาไว้ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาต่อไหมตรงนี้ค่ะเอาไหมสีขาวมาเลยนะคะเราเกี่ยวปลายไหมสีขาวนะคะผ่านหลักตรงโซ่3นะคะขึ้นมานะคะจากนั้นเราก็เอาปลายไหมนะคะพันไว้ที่หน้าเข็มค่ะเพื่อเป็นการล็อกไหมนะคะและเราจะขึ้นโซ่3นะคะไปด้วยในตัวเลยนะคะเราได้มา1โซ่แล้วนะคะ2 3ค่ะจากนั้นนะคะเราจะถัก 36F นะคะไปที่หลักที่เราได้เหลือเอาไว้นะคะ1เส้นตรงนี้นะคะค่ะเราจะใส่ F ลงไปทุกหลักเลยค่ะเก็บปลายไหมไปพร้อมกันได้เลยนะคะค่ะเดี๋ยวเราจะถักวนไปนะคะจนมาชนกับหลักเริ่มต้นตรงนี้นะคะค่ะในแถวที่1นะคะเราถักขึ้นมาได้แล้วนะคะต่อไปนะคะแถวที่2นะคะเราก็โซ่3ค่ะแถวที่2เราจะลดหลักแล้วนะคะเราจะถัก F นะคะแล้วก็2หลักค่ะแล้วก็มารวบพร้อมกันนะคะแบบนี้ค่ะเราจะทำทั้งหมด18ชุดนะคะเราได้มา1แล้วนะคะ2 3 4ค่ะเดี๋ยวเราจะถักไปจนครบแถวนะคะจนมาชนหลักเริ่มต้นค่ะเราถักมาครบแล้วนะคะ18ชุดนะคะเราก็มาจบแถวด้วย C นะคะที่หลักโซ่อันบนสุดนะคะค่ะจากนั้นนะคะในแถวที่3ค่ะเราถักโซ่3นะคะจากนั้นนะคะเราจะทำ F นะคะลงไปในหลัก2ครั้งนะคะแล้วก็รวบพร้อมกันนะคะแบบนี้ค่ะเราจะทำทั้งหมด9ชุดนะคะได้มา1แล้วนะคะ2 3ได้ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะถักต่อนะคะไปจนชน
หลักเริ่มต้นนะคะค่ะเราถักมาครบแล้วนะคะ9ชุดนะคะเราก็มาซีที่หลักที่เป็นโซ่บนสุดนะคะค่ะเดี๋ยวตรงนี้นะคะเราจะใส่ใยโพลีเอสเตอร์ลงไปนะคะเราจะค่อยๆยัดนะคะใยโพลีเอสเตอร์ลงไปค่ะจนมันแน่นพอสมควรนะคะแต่ว่าอย่ายัดเยอะมากนะคะเราไม่อยากให้ส่วนหัวของแก้วมังกรแข็งจนเกินไปค่ะเราจะยัดไปเรื่อยๆเลยนะคะเรายัดใยโพลีเอสเตอร์มาได้ประมาณนี้นะคะค่ะแล้วก็แถวสุดท้ายนะคะแถวที่4นะคะเราขึ้นโซ่1นะคะและเราก็ทำ A นะคะเพื่อที่จะปิดรูของตัวแก้วมังกรค่ะได้มา1แล้วค่ะ2 3 4แล้วเราก็ทำ C เลยนะคะที่หลักแรกจากนั้นก็ตัดไหมได้เลยค่ะแล้วก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะได้งานเป็นแบบนี้ค่ะขั้นตอนที่2นะคะเดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของก้นแก้วมังกรกันนะคะเราจะขึ้นงานตรงส่วนที่เป็นตูดของแก้วมังกรตรงนี้นะคะเป็นขั้วนะคะของแก้วมังกรนะคะด้วยไหมสีเขียวตองอ่อนนะคะเราหยิบไหมขึ้นมาเลยค่ะเราจะคล้องไหมเป็นวงกลมนะคะค่ะจากนั้นนะคะเราทำ 8x ลงไปในห่วงค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8ค่ะจากนั้นก็ลูดนะคะให้แน่นนะคะได้ประมาณนี้ค่ะเราก็มาซีที่หลักแรกเลยค่ะแต่ก่อนที่เราจะซีนะคะเราจะเปลี่ยนสีใหม่นะคะเพื่อที่เราจะขึ้นในส่วนของก้นแก้วมังกรนะคะเราหยิบไหมนะคะสีบานเย็นนะคะหรือชมพูเข้มค่ะขึ้นมาค่ะแล้วเราก็เกี่ยวไหมสีชมพูนะคะผ่านหลักแรกนะคะที่เราจะทำการเชื่อมแถวค่ะผ่านหลักมาเลยนะคะแล้วเราก็ดึงห่วงให้แน่นนะคะจากนั้นนะคะเราเอาปลายไหมสีชมพูนะคะมาพันไว้หน้าเข็มนะคะเพื่อที่เราจะล็อกงานแล้วก็ขึ้นโซ่ในแถวถัดไปนะคะส่วนปลายไหมที่เหลือทั้ง2เส้นนะคะเราเอามาพาดไว้แบบนี้นะคะแล้วเราก็เก็บงานไปพร้อมกันได้เลยค่ะได้มา1โซ่แล้วนะคะ2 3ค่ะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นแถวที่2นะคะด้วย V นะคะทำ FV นะคะ เราทำ F ในหลักแรกที่เราได้ทำการเชื่อม C เอาไว้เลยนะคะ คือการทำ F 2 ครั้งลงไปในหลักเดียวกันค่ะ ระหว่างนี้เราก็เก็บปลายไหมไปพร้อมกันได้เลย แล้วก็ทำอีก1 F นะคะที่หลักเดิมค่ะ เราได้เป็น V แล้วนะคะ ต่อไปเราก็ทำ FV อีกนะคะในหลักถัดไป แล้วก็ทำ F ซ้ำไปในหลักเดิมนะคะก็จะได้เป็น V ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำทั้งหมดนะคะจำนวน8ชุดนะคะได้มา2แล้วค่ะค่ะถักวนไปนะคะจนชนหลักนะคะค่ะเราถักมาได้8 V แล้วนะคะเราจบแถวด้วย C ที่หลักแรกนะคะที่เป็นโซ่นะคะค่ะต่อไปนะคะในแถวที่3นะคะเราขึ้นโซ่3ค่ะค่ะเราจะทำ F แล้วก็ V นะคะสลับกันไปแบบนี้นะคะ F แล้วก็ V ค่ะ F ก็ V ค่ะเราจะทำทั้งหมด8ชุดนะคะจะได้ทั้งหมด24หลักค่ะเราถักมาครบแล้วนะคะเราจบแถวด้วย C ค่ะจากนั้นนะคะในแถวที่4นะคะเราขึ้นโซ่3ค่ะแล้วก็ทำ2 FV นะคะ2แล้วก็ V ค่ะได้มา1ชุดแล้วนะคะต่อไปก็2 F นะคะ1 2แล้ว V ค่ะได้มา2ชุดแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะถักแบบนี้นะคะซ้ำไปนะคะจนจบแถวเลยนะคะจำนวนจะได้ทั้งหมด8ชุดค่ะหลักที่เพิ่มมานะคะก็จะเป็น32หลักนะคะค่ะเราถักมาจนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะเราเชื่อมแถวด้วย C ค่ะต่อไปนะคะในแถวที่5นะคะโซ่3ค่ะเราถัก3 F แล้วก็ V นะคะจำนวนทั้งหมด8ชุดนะคะ1 2 3แล้วก็ V ค่ะได้มา1ชุดแล้วนะคะต่อไปนะคะ F นะคะ3ครั้ง1แล้ว2 3แล้วก็ V ค่ะค่ะได้มา2ชุดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะถักวนไปนะคะจนชนแถวค่ะแถวที่5นะคะเราถักมาทุกหลักแล้วนะคะ
เรามาจบด้วย C ค่ะจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะเชื่อมนะคะตัวเปลือกนะคะกับตัวเคสแก้วมังกรชิ้นในนะคะตรงนี้นะคะติดกันนะคะให้เราเอาแนวตะเข็บนะคะทั้ง2ชิ้นนะคะเป็นแนวค่ะตัวเปลือกก็ตะเข็บก็จะอยู่ตรงนี้นะคะเป็นแนวโซ่3ที่เราขึ้นนะคะตัวชิ้นในนะคะก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะเชื่อมติดกันนะคะให้เราเอาเข็มมาจิ้มตรงฐานที่เป็นหลักที่เป็นโซ่นะคะของแถวที่3ของตัวเคสแก้วมังกรข้างในนะคะเราจะทำฐานหลักเหลือเอาไว้1เส้นแบบนี้นะคะเราจะใช้ฐานตรงนี้ค่ะเป็นหลักในการเชื่อมติด2ชิ้นติดกันนะคะให้เราเอาเข็มมาดูตรงแนวที่เป็นตะเข็บโซ่นะคะตรงนี้ค่ะจะเห็นอยู่1เส้นนะคะที่เราสามารถใช้ได้นะคะค่ะเอาเข็มจิ้มลงมาแบบนี้นะคะแล้วก็เกี่ยวห่วงสีบานเย็นนะคะผ่านหลักขึ้นมาค่ะจากนั้นนะคะเราจะทำโซ่3ค่ะเพื่อที่เราจะขึ้นแถวที่6นะคะแล้วต่อไปนะคะเราจะทำ8F นะคะลงไปในฐานทั้ง2ชิ้นเลยค่ะให้เรามาจิ้มที่ฐานที่เป็นเปลือกของแก้วมังกรก่อนนะคะในหลักถัดไปค่ะที่ถัดจากโซ่นะคะแล้วก็ฐานที่เป็นส่วนของชิ้นในนะคะก็คือหลักที่เราทิ้งเอาไว้1เส้นค่ะแบบนี้นะคะแล้วก็เกี่ยวไหมผ่านหลักทั้ง2ชิ้นขึ้นมานะคะแล้วก็ทำ F ค่ะเราจะทำ F แบบนี้นะคะลงไป7ครั้งก่อนนะคะได้มา1แล้วนะคะหลักที่2นะคะก็จิ้มลงไปในหลักถัดไปของทั้ง2ชิ้นนะคะได้2F ค่ะ3 4 5 6 7ต่อไปนะคะ F ที่8นะคะเราจะใช้หลักถัดไปของตัวเปลือกนะคะแบบนี้นะคะแต่ส่วนของชิ้นในนะคะตรงนี้เราจะใช้หลักเดียวกันกับ F ที่7นะคะค่ะเราได้ทั้งหมด 8F 2 4 6 8ใน1ชุดจะถัก 8F นะคะสาเหตุที่เราใช้หลักของหลักที่7ของตัวชิ้นในนะคะใช้ด้วยกันเพราะว่าตัวชิ้นในนะคะเราจะมีหลักทั้งหมดในแถวที่3เนี่ยค่ะ36หลักค่ะส่วนในตัวของเปลือกนะคะจะมีฐานที่เป็นหลักนะคะทั้งหมด40หลักดังนั้นนะคะในแต่ละชุดนะคะหลักสุดท้ายคือหลักที่8นะคะเราจะใช้ฐานของชิ้นในนะคะร่วมกันนะคะที่หลักสุดท้ายตัวนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะถักต่อตรงนี้นะคะไปจนได้ทั้งหมด4ชุดก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูงานกันค่ะค่ะเราถักมาได้ทั้งหมด4ชุดแล้วนะคะ
เราเหลือรูตรงนี้ไว้นะคะเพื่อที่เราจะใส่ใยโพลีเอสเตอร์ลงไปค่ะเราใส่ใยโพลีเอสเตอร์ลงไปเล็กน้อยนะคะไม่ต้องแน่นมากนะคะเหมือนเดิมกับบนหัวของแก้วมังกรนะคะอย่าแน่นจนเกินไปค่ะค่อยๆยัดนะคะค่ะได้ประมาณนี้นะคะจากนั้นนะคะเราจะมาทำชุดที่5นะคะต่อให้จบแถวค่ะ1 2 3แล้วนะคะ4 5 6 7หลักที่8ก็พอดีเลยค่ะจากนั้นนะคะเราก็ทำ C นะคะที่หลักแรกค่ะที่หลักที่เราขึ้นโซ่3ไว้นะคะค่ะแล้วเราก็ดึงไหมขึ้นมานะคะตัดไหมได้เลยค่ะเราเอาปลายไหมนะคะมาซ่อนไว้ที่หลักตรงนี้1หลักนะคะเพื่อเป็นการล็อกปลายไหมนะคะเป็นการล็อกงานค่ะจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะถักต่อขึ้นมานะคะเพื่อที่จะทำในส่วนของเปลือกแก้วมังกรนะคะลักษณะเป็นแบบนี้นะคะเราจะนับหลักค่ะจากแกนตะเข็บนะคะมาทางด้านขวาค่ะ20หลักนะคะแล้วก็ขึ้นงานค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ซึ่งมันก็จะอยู่ด้านหน้าของตัวงานพอดีนะคะลองพับดูนะคะก็จะอยู่ด้านหน้าของตัวงานพอดีเราเอาไหมขึ้นมาค่ะเราจะต่อไหมตรงหลักที่20ตรงนี้นะคะเกี่ยวไหมนะคะผ่านหลักมาค่ะแล้วก็เอาปลายไหมนะคะมาพันหน้าเข็มนะคะเพื่อที่จะล็อกหลักนะคะแล้วก็เป็นการขึ้นโซ่ด้วยนะคะได้มา1โซ่แล้วนะคะเราถัก3โซ่นะคะเพื่อที่จะขึ้นแถวที่1ของตัวเปลือกนะคะจากนั้นนะคะเราจะทำ40F นะคะลงไปทุกหลักเลยค่ะหลักแรกนะคะจะอยู่ที่หลักถัดไปจากโซ่ที่เราขึ้นนะคะ
1 2 3 4 5 ค่ะ เดี๋ยวเราจะถักมาจนถึงหลักที่20ก่อนนะคะค่ะ17 18 19 ได้มา19หลักนะคะ หลักต่อไปนะคะจะเป็นหลักที่เราขึ้นโซ่3เอาไว้นะคะหลักนี้ค่ะ หลักนี้เราจะนับเป็นหลักที่20นะคะเก็บปลายไหมไปด้วยนะคะแล้วก็21ต่อไปเลยค่ะ22 23 24 25เดี๋ยวเราจะถักต่อนะคะวนมานะคะจนชนหลักนะคะ38 39 40ค่ะเราจะได้ F ทั้งหมด40 F ในแถวนี้นะคะในแถวที่1นี้นะคะต่อไปนะคะแถวที่2ถึงแถวที่5นะคะเราถักเหมือนกันค่ะขึ้นโซ่3นะคะแล้วก็พลิกงานกลับมาค่ะแล้วก็ถัก F นะคะลงไปในหลักถัดไปนะคะจำนวนทั้งหมด40 F ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะเดี๋ยวเราจะถักต่อนะคะไปจนถึงแถวที่5เลยค่ะค่ะเราถักมาได้นะคะแถวที่5แล้วนะคะ1 2 3 4 5ค่ะแถวที่6 7และ8นะคะเราถักเหมือนกันเลยนะคะขึ้นโซ่3ค่ะแล้วก็พลิกงานมานะคะเราทำ12 F ลงไปนะคะที่หลักถัดไปนะคะหลักนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ค่ะถ้าเรารวมกับหลักที่เป็นโซ่3ที่เราขึ้นมาก็จะได้13หลักนะคะต่อไปนะคะแถวที่7กับ8เดี๋ยวเราทำซ้ำเหมือนเดิมเลยนะคะค่ะเราได้มาแถวที่8แล้วนะคะ6 7 8นะคะต่อไปแถวที่9ค่ะเราขึ้นโซ่3พลิกงานนะคะเราทำ FA นะคะเราจะลดหลักนะคะทำ FA ทั้งหมดได้6ชุดค่ะ
ได้1แล้วค่ะ2 3 4 5 6ค่ะต่อไปนะคะแถวที่10นะคะเราทำโซ่3ค่ะแล้วเราก็พลิกงานกลับมานะคะเราจะทำ6F นะคะเว้นหลักนี้นะคะมาที่หลักถัดไปค่ะ1 2 3 4 5 6ค่ะต่อไปนะคะแถวที่11นะคะเราทำโซ่3ค่ะพลิกงานนะคะเราทำ FA นะคะจำนวน3ชุดนะคะ1 2 3ค่ะจากนั้นเราโซ่1นะคะเพื่อล็อกงานค่ะแล้วเราก็ตัดไหมนะคะเหลือปลายเอาไว้นะคะสำหรับเย็บนะคะค่ะตรงนี้เราได้เปลือกของตัวแก้วมังกรนะคะมาได้ชิ้นหนึ่งแล้วค่ะซึ่งเป็นชิ้นนี้นะคะเดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะถักอีกชิ้นหนึ่งนะคะชิ้นด้านซ้ายนะคะชิ้นตรงนี้นะคะเราจะนับหลักนะคะเว้นไว้นะคะสำหรับมาขึ้นงานที่ฝั่งด้านซ้ายนะคะ15หลักค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15นะคะแล้วเราจะมีหลักที่เหลืออยู่นะคะ13หลัก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12แล้วก็13นะคะค่ะเราหยิบไหมสีบานเย็นนะคะขึ้นมาค่ะเราจะขึ้นหลักในแถวถัดไปนะคะหลักที่16เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะพันไหมที่หน้าเข็มแบบนี้นะคะแล้วก็โซ่3ค่ะ1 2 3ค่ะจากนั้นนะคะเราจะทำขั้นตอนนะคะตามแพทเทิร์นที่เราถักในเปลือกชิ้นแรกนะคะชิ้นด้านขวาตรงนี้เลยค่ะซึ่งในแถวที่6นะคะเรา6 ถึง 8ค่ะเราถัก12F ค่ะ1 2 3 4 5 6
7 8 9 10 ก็11 12ค่ะ เดี๋ยวเราจะถักต่อขึ้นไปนะคะ จนเสร็จตามแพทเทิร์นของเปลือกด้านขวามือนะคะค่ะเราได้2กีบซ้ายขวาด้านหน้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถักกีบตรงกลางที่เราเว้นไว้นะคะ เราหยิบไหมขึ้นมาค่ะเราขึ้นงานหลักถัดไปเลยนะคะตรงนี้ค่ะเกี่ยวไหมนะคะผ่านหลักมาค่ะแล้วก็ปลายไหมพันไว้ที่หน้าเข็มแล้วก็ขึ้นโซ่3เลยค่ะแบบนี้นะคะจากนั้นนะคะเราทำ14F ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156 157 158 159 160 161
3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ค่ะในแถวที่6 7 8 และ 9 นะคะเราจะทำเหมือนกันเลยนะคะก็คือทั้งหมด 14F นะคะต่อไปแถวที่7นะคะเราก็ทำ 14F เหมือนกันค่ะเดี๋ยวเราจะถักแบบนี้นะคะไปจนถึงแถวที่9เลยค่ะเราถักมาได้นะคะแถวที่6แถวที่7แถวที่8แถวที่9แล้วนะคะต่อไปนะคะแถวที่10นะคะเราขึ้นโซ่3ค่ะแล้วก็พลิกงานมานะคะเราจะทำ FA นะคะจำนวนทั้งหมด7ชุดค่ะก็คือการทำ F 2หลักแล้วรวมพร้อมกันนะคะได้มา1แล้วนะคะ2 3 4 5 6 7
ค่ะไปนะคะแถวที่11นะคะเราขึ้นโซ่3แล้วก็หมุนงานมานะคะเราทำ 7F นะคะ1 2 3 4 5 6 7ค่ะต่อไปแถวที่12นะคะขึ้นโซ่3พลิกงานมานะคะเราทำ3FA นะคะ1 2 แล้วก็จะเหลืออีก1หลักนะคะก็ใส่ F ค่ะแถวที่13นะคะเราทำโซ่3ค่ะจากนั้นพลิกงานนะคะเราทำ4F ลงไปค่ะ1 2 3 4ตัดไหมเลยค่ะเอาไหมยาวไว้นิดนึงนะคะเอาไว้เย็บติดนะคะค่ะเราก็ได้ส่วนของเปลือกครบหมดแล้วนะคะทั้ง3ชิ้นลักษณะจะเป็นแบบนี้ค่ะขั้นตอนที่3นะคะเราจะมาถักในส่วนของกีบเลี้ยงนะคะตรงขั้วนะคะ4กีบตรงนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของเปลือกอ่อนนะคะตรงนี้นะคะเราจะใช้ไหมสีเขียวตองอ่อนนะคะหรือสีเขียวอ่อนค่ะเราจะขึ้นงานตรงส่วนของกีบเลี้ยงก่อนนะคะใต้ตรงขั้วของแก้วมังกรค่ะให้เราเอาแกนของแนวแยกของเปลือกนะคะด้านหน้านะคะตรงนี้ค่ะมาเป็นจุดเริ่มในการขึ้นงานนะคะเอาเข็มจิ้มไปที่หลักที่เป็นสีเขียวตรงนี้ค่ะเกี่ยวไหมนะคะผ่านหลักมาเลยค่ะแล้วก็พันหัวเข็มนะคะเอาปลายไหมพันหน้าเข็มนะคะแล้วก็ทำโซ่ขึ้นมา4หลักค่ะ1 2 3 4ค่ะแล้วเราก็จะใช้แนวโซ่ตรงนี้นะคะเป็นฐานในการสร้างกีบเลี้ยงนะคะเราจะข้ามไป1หลักนะคะเราทำ x ลงไปที่หลักถัดไปนะคะ x แล้วก็ t แล้วก็ f ที่หลักสุดท้ายนะคะค่ะจากนั้นนะคะเรามาดูที่ฐานของขั้วนะคะให้เราข้าม1หลักนะคะหลัก
ตรงนี้ข้ามนะคะไปจิ้มที่หลักถัดไปค่ะเราทำ C นะคะผ่านหลักมาเลยค่ะจากนั้นนะคะเราทำโซ่4เพื่อที่จะทำกลีบเลี้ยงกลีบที่2นะคะ1 2 3 4ค่ะจากนั้นนะคะเราทำ x นะคะข้ามมา1หลักแล้วก็ทำ x แล้วก็ t แล้วก็ f นะคะที่หลักสุดท้ายค่ะจากนั้นนะคะมาดูที่หลักนะคะเราข้าม1หลักนะคะมาที่หลักถัดไปค่ะทำ C ค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะทำโซ่4นะคะเพื่อที่จะขึ้นกลีบที่3นะคะค่ะทำซ้ำเหมือนเดิมเลยนะคะเหมือนกับ2กลีบแรกนะคะ x แล้วก็ t แล้วก็ f นะคะค่ะมา C นะคะที่ข้าม1หลักแล้วก็ที่หลักถัดไปนะคะ C ค่ะทำเหมือนเดิมเลยค่ะกลีบสุดท้ายนะคะ2 3 4แล้วก็ x t แล้วก็ f ค่ะจากนั้นนะคะเราก็มา C ที่หลักแรกนะคะที่เราขึ้นงานไว้นะคะโซ่1ค่ะล็อกงานตัดไหมค่ะค่ะได้มา4กลีบเลี้ยงนะคะเดี๋ยวเราจะซ่อนปลายไหมตรงนี้นะคะให้เรียบร้อยเลยค่ะจากนั้นนะคะเราจะมาถักในส่วนของเปลือกอ่อนของแก้วมังกรกันนะคะจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะเรามาดูที่ด้านหลังนะคะซึ่งเป็นกลีบกลางของเปลือกแก้วมังกรนะคะเราจะมานับเปลือกอ่อนกันนะคะว่ามีอยู่กี่ชั้นนะคะที่เราถักไปนะคะชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3ชั้นที่4ชั้นที่5แล้วก็ชั้นที่6นะคะบนสุดชั้นที่6นี้นะคะเราจะถักเฉพาะส่วนที่เป็นกลีบกลางเท่านั้นนะคะส่วนกลีบด้านซ้ายแล้วก็ขวาจะมีแค่5ชั้นนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มถักเปลือกอ่อนนะคะที่ชั้นที่2ก่อนนะคะก็คือชั้นนี้นะคะจะได้เป็นแนวในการวัดในการถักนะคะกลีบอ่อนของชั้นอื่นๆนะคะเราเอาไหมนะคะสีเขียวขึ้นมาค่ะเรานับนะคะจากเปลือกนะคะสีชมพูนะคะนับขึ้นมา1 2 3 4 5แถวนะคะเราจะใช้หลักของแถวที่5นะคะในการขึ้นเปลือกอ่อนชั้นที่2นะคะคือชั้นนี้นะคะชั้นที่1เราข้ามไว้ก่อนนะคะ
1 2 3 4 5ค่ะซึ่งจะอยู่ตรงรอยแยกของเปลือกด้านซ้ายขวาพอดีเลยนะคะเราจะนับจากรอยแยกออกไปนะคะด้านขวา3หลัก1 2 3ค่ะตรงนี้นะคะจะเป็นจุดเริ่มในการถักขึ้นงานนะคะให้เราจิ้มเข็มขึ้นมาแบบนี้นะคะแล้วก็เอาไหมสีเขียวนะคะเกี่ยวลอดผ่านหลักมาค่ะแบบนี้ค่ะไม่ต้องเหลือปลายยาวมากนะคะแล้วก็เอาปลายไหมพันไว้หน้าเข็มแบบนี้ค่ะแล้วก็ขึ้นโซ่3เลยค่ะ1 2 3นะคะเราถัก 5F ลงไปในหลักถัดไปนะคะแล้วก็เก็บปลายไหมไปพร้อมกันเลยค่ะหลักถัดไปเราจิ้มแนวแบบนี้ค่ะแบบนี้นะคะแล้วก็เก็บงานเก็บปลายไหมแบบนี้ค่ะ1F 2 3 4 5ค่ะเราได้ 5F แล้วนะคะในแถวที่1นะคะแถวที่2นะคะเราขึ้นโซ่3 1 2 3นะคะแล้วเราก็หมุนงานมานะคะเราถัก FA ลงไป2หลักนะคะไปที่หลักถัดไปเลยนะคะก็คือการถัก F 2 ครั้งนะคะแล้วก็รวบพร้อมกันนะคะค่ะเหลือ3ห่วงบนเข็มแบบนี้นะคะก็รวบค่ะได้มา 1A แล้วนะคะ A ที่2แบบนี้นะคะต่อไปนะคะในแถวที่3นะคะเราขึ้นโซ่3ค่ะ1 2 3แล้วก็หมุนงานมานะคะเราทำ A เดียวนะคะมาจิ้มที่หลักนี้หลักถัดไปนะคะแล้วก็อีก1F แล้วรวบพร้อมกันค่ะแล้วก็โซ่1นะคะตัดไหมเลยค่ะค่ะเราได้มา1กีบแล้วนะคะเปลือกอ่อนนะคะแบบนี้นะคะในหลักถัดไปนะคะเราจะนับหลักนะคะ4หลัก1 2 3 4มาจิ้มหลักที่5นะคะแล้วเราก็ต่อไหมเลยค่ะเราถักซ้ำแพทเทิร์นของกีบแบบเดิมนี้เลยนะคะโซ่3ค่ะแล้วก็ทำ 5F นะคะลงไปที่หลักถัดไปนะคะ1 2 3
สี่ห้าค่ะแถวที่สองนะคะก็โซ่สามทำ2A นะคะพลิกกลับมาทำ2A 1 2ชั้นที่3นะคะโซ่3แล้วก็พลิกงานกลับมาทำ A เดียวนะคะโซ่1ตัดมา2กีบแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะถักต่อนะคะจนรอบของชั้นที่2นะคะจะได้ทั้งหมด4กีบค่ะเราถักเปลือกอ่อนนะคะของแถวที่2นะคะมาครบแล้วนะคะได้ทั้งหมด4ชิ้นนะคะ1 2 3 4ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาย้อนทำแถวที่1นะคะให้นับแถวที่เป็นเปลือกสีชมพูนะคะขึ้นมา3แถว1 2 3นะคะและเราจะถักสลับกันกับแถวที่2นะคะแถวที่2ระยะห่างของแต่ละกีบจะห่างกัน4หลักนะคะในแถวที่1นี้นะคะเราจะถักเปลือกเราจะใช้แค่4หลักนะคะให้ดูแนวของแถวที่2เป็นเกณฑ์นะคะแล้วเราก็ต่อไหมเลยค่ะทำโซ่3นะคะแล้วก็ F ในหลักถัดไปนะคะจำนวนทั้งหมด3F ค่ะ1 ก็2 3แถวที่2นะคะเราขึ้นโซ่3แล้วก็หมุนงานมานะคะตรงนี้เราใส่ A ลงไปค่ะแล้วก็โซ่1ตัดไหมเลยค่ะค่ะในแถวที่1เราได้มาแล้วนะคะ1ชิ้นนะคะสำหรับเปลือกอ่อนเดี๋ยวเราจะถักนะคะกลีบที่2ของเปลือกอ่อนนะคะจะห่างประมาณตรงนี้ค่ะมันจะอยู่ระหว่างเปลือกของแถวที่2นะคะเราจะถักวนไปนะคะจนครบทั้ง4กลีบค่ะค่ะแถวที่1นะคะเราถักมาได้4กลีบแล้วนะคะต่อไปนะคะเราจะขึ้นมาถักในแถวที่3นะคะเรานับจากแถวที่2ขึ้นมานะคะมาแถวที่8นะคะเป็นฐานในการทำชั้นที่3นะคะอันนี้คือ5 6 7 8นะคะแถวนี้นะคะแล้วเราจะใช้หลักที่เป็นหลักสุดท้ายของแถวที่2นะคะขึ้นไปค่ะ1 2 3 4 5 6ค่ะแล้วเราก็มา
ต่อไหมนะคะที่หลักที่เรามาร์กเลยค่ะทำโซ่3นะคะแล้วก็ถัก F นะคะลงไปที่หลักถัดไปนะคะจำนวนทั้งหมด5 F ค่ะได้1 2 3 4 5ค่ะแล้วก็แถวที่2นะคะโซ่3พลิกงานมานะคะทำ A 2 ครั้งค่ะ1 2แล้วก็โซ่3นะคะพลิกงานมาค่ะทำ1A แล้วก็ตัดไหมเลยนะคะโซ่1แล้วก็ตัดไหมค่ะเราได้แถวที่3มาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะถักต่อไปให้ครบ4กีบนะคะระยะห่างระหว่างกีบก็4หลักค่ะชั้นที่3นะคะเราถักเปลือกอ่อนมาครบแล้วนะคะต่อไปนะคะชั้นที่4ค่ะเราจะใช้ฐานในแถวที่11นะคะให้เรานับขึ้นไปค่ะ8แล้วนะคะ9 10 11เราจะใช้ฐานตรงนี้นะคะเอาเข็มจิ้มเลยค่ะเกี่ยวไหมผ่านหลักมานะคะต่อไหมนะคะจากนั้นทำโซ่3ค่ะแล้วเราทำ 5F นะคะในหลักถัดไป1 2 3 4 5ค่ะแถวที่2ก็โซ่3นะคะพลิกงานมาค่ะทำ A นะคะ2 ครั้ง AF นะคะได้มา1แล้วค่ะ2ค่ะแถวที่3นะคะโซ่3ค่ะพลิกงานนะคะเราทำอีก1 A ค่ะ
แล้วก็โซ่1นะคะตัดไหมได้เลยค่ะในชั้นที่4นะคะเราถักเปลือกอ่อนมาได้ทั้งหมด3กีบนะคะ1 2 3ต่อไปนะคะในชั้นที่5ค่ะเราจะใช้หลักในแถวที่14นะคะนับต่อจากแถวที่11นะคะ11 12 13 14แถวนี้ค่ะในชั้นที่5นี้นะคะกีบเราจะใช้แค่5หลักนะคะ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5เราได้หลักแล้วเราก็ขึ้นงานเลยค่ะค่ะเราทำโซ่3นะคะจากนั้นนะคะเราถัก F ลงไปในหลักถัดไปนะคะจำนวนทั้งหมด4 F ค่ะ1 2 3หลักที่4ค่ะจากนั้นนะคะโซ่3ค่ะขึ้นแถวที่2นะคะเราทำ FA นะคะ2ชุดได้1แล้วนะคะอีก F หนึ่งนะคะอยู่ตรงช่องโซ่นะคะได้2 FA ค่ะแถวที่3นะคะโซ่3ค่ะแล้วก็หมุนงานมานะคะเราทำ FA ชุดเดียวค่ะโซ่1ตัดไหมเลยนะคะในชั้นที่5นี้นะคะเราจะถักกีบนะคะทั้งหมด4กีบนะคะระยะห่างนะคะของกีบก็จะชิดใกล้กันขึ้นมานิดนึงนะคะเพราะว่าจะเป็นรอยแนวสอบของตัวเปลือกนะคะจะแคบขึ้นนะคะดังนั้นนะคะในเปลือกกลางตรงนี้นะคะเราถัก2กีบนะคะแล้วก็ระยะห่างของกีบก็จะใกล้กันอาจจะประมาณห่างประมาณ3หลักนะคะแล้วก็ในกีบด้านข้างที่เหลือก็ถักเหมือนกันกับด้านแรกที่เราขึ้นมาแล้วนะคะแบบนี้ค่ะในชั้นที่5นะคะเราถักเปลือกอ่อนมาครบ4กีบแล้วนะคะ1 2 3 4ต่อไปนะคะในชั้นที่6ค่ะเราจะถักแค่เปลือกกลางแค่กีบเดียวนะคะเรานับหลักต่อขึ้นไปนะคะจากแถวที่14นะคะของชั้นที่5เราจะใช้หลักในแถวที่17นะคะในการขึ้นกีบชั้นที่6ค่ะ14 15 16 17หลักจะอยู่ตรงนี้นะคะเราจิ้มเข็มขึ้นมาแบบนี้นะคะแล้วก็เกี่ยวไหมสีเขียวลงไปค่ะ
แล้วก็ทำโซ่3นะคะ1 2 3จากนั้นนะคะเราทำ 5F ลงไปในหลักถัดไปนะคะ1 2 3 4 5ค่ะแถวที่2นะคะเราก็โซ่3ค่ะพลิกงานนะคะทำ A นะคะทำ F 2 ครั้งนะคะแล้วก็มารวบพร้อมกันนะคะแบบนี้ค่ะได้มา1แล้วนะคะ2ต่อไปแถวที่3นะคะก็โซ่3ค่ะแล้วก็พลิกงานมาค่ะทำอีก1 FA นะคะค่ะแบบนี้ค่ะโซ่1นะคะแล้วก็ตัดไหมเลยค่ะเราก็ได้เปลือกอ่อนนะคะของแก้วมังกรนะคะครบหมดแล้วนะคะทั้ง6ชั้นค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะเก็บนะคะปลายไหมที่เราตัดทิ้งไว้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาในขั้นตอนต่อไปกันค่ะเราเก็บปลายไหมที่เปลือกอ่อนหมดเรียบร้อยแล้วนะคะแก้วมังกรของเราก็ลักษณะเปลือกจะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะมาเชื่อมติดนะคะส่วนของเปลือกทั้ง3ชิ้นให้ติดกับตัวชิ้นในของแก้วมังกรค่ะลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะในส่วนของเปลือกกลางนะคะตรงนี้เราจะใช้ปลายของเปลือกนะคะที่เราเหลือทิ้งไว้นะคะเอามาเย็บเชื่อมติดกับตรงบริเวณบนสุดของตัวชิ้นบนของแก้วมังกรนะคะส่วนหัวนะคะแบบนี้ค่ะแล้วทางด้านของเปลือกด้านซ้ายและขวานะคะ2ชิ้นนี้นะคะเราจะพับทบลงมาแบบนี้ค่ะแล้วก็เย็บติดกับขอบปากของตัวงานชิ้นในนะคะทั้ง2ข้างค่ะแบบนี้นะคะงานก็จะได้ลักษณะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะลักษณะของแก้วมังกรที่ได้ก็มีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะทำการเชื่อมติดเปลือกของแก้วมังกรนะคะให้เรียบร้อยก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูงานกันค่ะค่ะเราเชื่อมทั้ง3เปลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะก็จะได้แก้วมังกรลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะก็ต่อไปนะคะเราก็จะทำในส่วนของ
หน้าแก้วมังกรกันนะคะ จะมี2หน้าค่ะ แบบ2ลูกตานะคะหรือลูกตาเดียวหลับตาข้างหนึ่งแบบนี้ก็ได้ค่ะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีลูกตาสำเร็จนะคะแบบแปะนะคะเราจะใช้คู่กับกาวยูฮูนะคะทาติดลงไปเลยนะคะแล้วก็เชือกล่มนะคะสีดำนะคะขนาด1มิลค่ะใช้ในการถักนะคะเย็บปากแล้วก็ดวงตาที่หลับอยู่ข้างหนึ่งนะคะแล้วก็จะมีนะคะพวงกุญแจนะคะตรงนี้มีตะขอก้างปูนะคะเป็นแบบเกี่ยวค่ะเราก็สามารถมาเกี่ยวบนหัวของตัวแก้วมังกรได้เลยค่ะอุปกรณ์ก็มีเพียงเท่านี้นะคะสำหรับการทำหน้าของตัวแก้วมังกรนะคะค่ะเดี๋ยวเราจะทำในส่วนนี้นะคะให้เสร็จเรียบร้อยเลยค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูงานกันนะคะเราก็ทำหน้าของตัวแก้วมังกรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะลักษณะงานรอบของตัวแก้วมังกรก็เป็นแบบนี้ค่ะฝาเปิดก็แน่นนะคะไม่ได้หลุดง่ายนะคะเพราะว่าเราได้ทำ4รอบเพื่อให้ปากของฝากระชับขึ้นค่ะเราดำเนินวิดีโอมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะก็ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะที่ได้แวะเข้ามาชมคลิปของทางช่อง Mastercraft ฝีมือแม่กันทุกท่านเลยนะคะขอบคุณนะคะที่เพื่อนๆได้กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปที่ช่องได้อัพขึ้นมานะคะขอบคุณนะคะทุกไลค์ทุกแชร์นะคะทุกคอมเมนต์สร้างสรรค์ที่เขียนมาให้ช่องได้อ่านกันค่ะถ้าหากว่าเพื่อนๆนะคะเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะอยากจะสนับสนุนช่องนะคะก็สามารถที่จะทำได้นะคะโดยการกดที่ปุ่มซุปเปอร์แตงหรือปุ่มขอบคุณนะคะที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะหรือถ้าหากเพื่อนๆสะดวกในการสแกน QR code ค่ะก็ไปที่ท้ายคลิปนะคะจะมี QR code ให้เพื่อนๆได้สนับสนุนช่องกันนะคะหรือถ้าหากเพื่อนๆนะคะอยากจะสอบถามหรือพูดคุยกับทางช่องหรืออยากจะออเดอร์นะคะสินค้ากับทางช่องนะคะก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะโดยที่ท้ายคลิปนะคะจะมี QR code ของช่องเขียวนะคะให้เพื่อนๆสแกนเข้ามานะคะพูดคุยและทักทายถามไถ่แล้วก็ออเดอร์สินค้าได้นะคะสำหรับท้ายคลิปในวันนี้นะคะก็อยากจะขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะขอให้คลิปนี้นะคะสร้างความสุขให้กับเพื่อนๆนะคะในการสร้างสรรค์ผลงานของเพื่อนๆนะคะในครั้งนี้ด้วยค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะสวัสดีทุกท่านค่ะบ๊ายบาย